ก็จะมีบางคนที่อาจจะเข้าใจว่าเนี่ยถ้าเกิดเมื่อไหร่เนี่ยมีทีมประคับประคองเข้ามาดูแลเนี่ยแปลว่าแบบคนไข้ของเราเนี่ยใกล้จะเสียชีวิตแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับจนแบบบางคนอาจจะรู้สึกว่าแบบเขาตั้งกำแพงขึ้นมาแบบไม่อยากให้ทีมเราเข้าไปดูแลเพราะเหมือนบางทีอาจจะมองว่าแบบเหมือนแช่งหรือเปล่า ความเป็นความตายของมนุษย์ในมุมมองของแพทย์จะเป็นอย่างไร มาทำความเข้าใจไปพร้อมกันได้ในรายการมนุษย์โรงพยาบาลสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมนุษย์โรงพยาบาลสำหรับ EP สุดท้ายนี้นะคะคุณผู้ชมจะอยู่กับดิฉันแอลชัยดาโชติรัตน์จากคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยชั้นปีที่2ค่ะและแขกรับเชิญท่านสุดท้ายของเรานะคะคืออาจารย์นายแพทย์ยงชัยบุญปิติกุลสังกัดศูนย์ชีวาภิบาลโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยยินดีต้อนรับอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับในวันนี้นะคะเราก็จะพูดถึงเรื่องความเป็นความตายของมนุษย์กันค่ะซึ่งทั้งสองสิ่งนี้นะคะไม่ได้อยู่ไกลกันเลยกรณีหนึ่งที่ทำให้เห็นว่าความเป็นและความตายของมนุษย์ไม่ได้อยู่ไกลกันนะคะก็คือการที่คนคนหนึ่งต้องอยู่ในสภาวะที่ตัวเองต้องพบเจอกับโรคร้ายอยากถามอาจารย์ค่ะว่าหากเราต้องวินิจฉัยคนไข้ว่าเป็นโรคร้ายในทางการแพทย์แล้วเนี่ยไม่ได้มีแค่การรักษาแค่ตัวโรคใช่ไหมคะแต่ว่ามีการรักษาอื่นๆด้วยเช่นการรักษาแบบการรักษาประคับประคองโอเคครับก็จริงๆต้องบอกก่อนว่าคำว่าโรคร้ายเนาะมันค่อนข้างกว้างแต่ละคนอาจจะแบบนิยามคำเนี่ยไม่เหมือนกันแต่ว่าในทางความหมายที่ทางทีมประคับประคองเราแบบพูดถึงอะไรเงี้ยจริงๆโรคร้ายในที่นี้จะหมายถึงโรคที่เราประเมินแล้วว่าไม่สามารถรักษาให้หายได้อะไรเงี้ยครับหรือว่าอาจจะส่งผลอันตรายถึงชีวิตอะไรเงี้ยซึ่งตัวอย่างที่เรามักจะพูดคุยกันบ่อยๆก็คือว่ากลุ่มคนไข้ที่เป็นมะเร็งแล้วก็อาจจะเข้าสู่ช่วงระยะท้ายของตัวโรคที่คุณหมอเขาอาจจะบอกเราว่ารักษาให้หายขาดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับในขณะที่ในมุมของคนทั่วไปบางทีอาจจะมองโรคบางโรคเป็นโรคร้ายแต่อาจจะไม่ใช่โรคที่เราคุยกันในวันนี้นะครับเช่นโรคเบาหวานอะไรเงี้ยที่เราเป็นโรคอะไรแบบร้ายแรงหรือเปล่าแต่ว่าอย่างโรคบางโรคมันก็เป็นโรคเรื้อรังที่ถ้าเกิดเราคุมดูแลให้ดีได้เนี่ยมันก็อาจจะทำให้เรายังพอมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้โดยที่ไม่ได้ส่งผลต่อชีวิตอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ได้นับมันในวันนี้นะครับแล้วการรักษาแบบประคับประคองเป็นไงคะรบกวนอาจารย์ช่วยอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงค่ะโอเคก็อย่างที่พูดกันเมื่อกี้เนาะก็คือในความหมายของโรคร้ายที่เราบอกว่าเป็นโรคที่รักษาไม่หายหรือว่าอาจจะส่งผลต่อชีวิตใช่ไหมครับจริงๆโดยปกติแล้วการดูแลหลักก็ยังคงดำเนินอยู่เช่นสมมติคุณหมอเขาอาจจะมียาให้เพื่อชะลอตัวโรคอะไรเงี้ยเขาก็ยังคงให้ดำเนินต่อไปเพียงแต่ว่าการดูแลแบบประคับประคองครับผมก็จะเข้ามาเป็นการดูแลแบบเสริมที่จะเข้ามาช่วยดูแลเพิ่มจากการดูแลหลักโดยที่เราคาดหวังหรือว่ามีจุดมุ่งหมายก็คือเพิ่มเรื่องของคุณภาพชีวิตเพื่อให้เขาแบบไม่เจ็บไม่ปวดอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็มีความสุขกับสถานการณ์หรือว่าชีวิตที่เป็นอยู่ให้ได้แบบมากที่สุดโดยที่เราไม่ได้สนใจว่าเขาอาจจะมีระยะเวลามากหรือน้อยอย่างเงี้ยเรื่องระยะเวลาอาจจะไม่ได้เป็นประเด็นในการที่เราจะโฟกัสอะไรเงี้ยครับโดยปกติเราก็จะดูทั้งตั้งแต่สภาพร่างกายก็คืออาการทางกายเช่นเขาแบบมีปวดไหมมีเจ็บไหมมีเหนื่อยหรือเปล่าอะไรเงี้ยมีอะไรที่ไม่สบายตัวไหมไปจนถึงสภาพจิตใจเช่นเขามีความเครียดมีความกังวลอะไรไหมมีความห่วงอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับเราก็รวมไปถึงครอบครัวก็คือคนรอบข้างเขาด้วยว่าจริงๆแล้วมีบทบาทเช่นครอบครัวมีบทบาทยังไงกับการเจ็บป่วยของเขาหรือว่าการเจ็บป่วยของเขาส่งผลกระทบยังไงต่อครอบครัวบ้างอะไรเงี้ยครับก็เป็นสิ่งที่เราให้การดูแลทั้งหมดโดยมุ่งหวังเรื่องของคุณภาพชีวิตเป็นหลักก็คือไม่ได้ดูแลแค่ด้านใดด้านหนึ่งก็ไม่ว่าจะเป็นด้านจิตใจหรือว่าร่างกายแต่ว่าดูแลแบบองค์รวมใช่ไหมคะใช่ครับก็อาจจะถือว่าเป็นการดูแลแบบองค์รวมก็ได้แล้วความท้าทายของการรักษาแบบประคับประคองมีอะไรบ้างคะจริงๆก็น่าจะเป็นเรื่องของความเข้าใจของคนทั่วไปมากกว่าก็จะมีบางคนที่อาจจะเข้าใจว่าเนี่ยถ้าเกิดเมื่อไหร่เนี่ยมีทีมประคับประคองเข้ามาดูแลเนี่ยแปลว่าแบบคนไข้ของเราเนี่ยใกล้จะเสียชีวิตแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับจนแบบบางคนอาจจะรู้สึกว่าแบบเขาตั้งกำแพงขึ้นมาแบบไม่อยากให้ทีมเราเข้าไปดูแลเพราะเหมือนบางทีอาจจะมองว่าแบบเหมือนแช่งหรือเปล่าหรือว่าแบบไม่สะดวกใจให้เข้ามาดูแลเพราะถือว่าไม่หายแล้วแบบแปลว่าเขากำลังใกล้จะเสียชีวิตใช่ไหมอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆตรงเนี้ยก็ต้องบอก
ก่อนเลยว่าอยากอธิบายว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่าการดูแลแบบประคับประคองมันสามารถเริ่มได้นะครับจริงๆมันเริ่มได้ตั้งแต่เมื่อได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคที่อาจจะรักษาไม่หายเนาะแต่ว่าบทบาทการดูแลจะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละตัวโรคหรือว่าแต่ละสถานการณ์ยิ่งเข้าสู่ช่วงท้ายของตัวโรคมากเท่าไหร่เราก็จะยิ่งมีบทบาทมากขึ้นเท่านั้นพูดง่ายก็คือว่าไม่อยากให้มองว่าเป็นทีมที่เข้ามาแล้วจะแช่งหรือว่าแบบไม่ดีอะแต่ว่าเราเข้าไปเพื่อช่วยดูแลเรื่องคุณภาพชีวิตเราอยากให้เขาอยู่อย่างดีที่สุดมีความสุขที่สุดมีความทุกข์น้อยที่สุดอะไรเงี้ยครับจากนั้นก็เป็นเราก็เป็นทีมที่หวังดีทีมหนึ่งเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ แล้วยังมีความท้าทายอื่นๆอีกบ้างไหมคะยกตัวอย่างเช่นสังคมรอบข้างคนไข้หรือว่าญาติคนไข้อะไรแบบนี้ค่ะใช่จริงๆมันก็มีประเด็นอื่นๆด้วยครับผมเช่นแบบอย่างเรื่องของการดูแลประคับประคองเนาะคือเรื่องความตายอะไรเงี้ยจริงๆมันก็ดูเป็นเรื่องที่น่ากลัวสำหรับหลายๆคนมันก็จะทำให้เหมือนหลายๆครั้งแม้ว่าเราจะเจ็บป่วยหรือแม้ว่าแต่เราหรือแม้แต่ว่าเราแข็งแรงดีอะไรเงี้ยคือบางทีเราก็จะหลีกเลี่ยงการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องความตายเนาะทำให้หลายๆบ้านเองก็อาจจะไม่ได้รู้ว่าแบบถ้าเกิดเมื่อเวลานั้นมาถึงอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเขาอยากให้คนรอบตัวเขาดูแลแบบไหนหรือว่าอยากให้หมอดูแลเขายังไงนะครับซึ่งตรงส่วนเนี้ยมันก็จะยากหรือมีความท้าทายในแง่ของว่าเมื่อทางทีมเองเนี่ยได้เข้าไปดูแลแบบอย่างคนไข้ที่เขาเข้าสู่ช่วงท้ายแล้วเขาอาจจะไม่สามารถตัดสินใจแบบได้ด้วยตัวเองแล้วเราก็ต้องถามความเห็นของคนรอบข้างเช่นครอบครัวหรือว่าคนที่เขาแบบสนิทอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าถ้าเกิดให้เขามาลองแบบมองเป็นแบบคนไข้จริงๆในฐานะที่เขาน่าจะรู้ใจคนไข้มากที่สุดเนี่ยคิดว่าคนไข้น่าจะอยากได้รับการดูแลในลักษณะแบบไหนหรือว่าเป้าหมายในการดูแลเป็นยังไงอะไรเงี้ยซึ่งหลายๆครั้งพอเราไม่ได้พูดคุยกันตรงเนี้ยตั้งแต่เนิ่นๆคนที่เข้ามาตัดสินใจแทนก็ลำบากใจเราก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะตัดสินใจได้ตรงตามที่คนไข้แบบเขาต้องการหรือว่าอยากได้หรือเปล่าเลยนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็ยังคงเป็นสิ่งที่เราก็อาจจะพูดคุยหรือว่าพยายามรณรงค์กันเพิ่มเติมในอนาคตว่าเรื่องเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราชวนให้มันเป็นเรื่องธรรมชาติที่เราพูดคุยกันได้ไม่ได้แปลว่าแช่งไม่ได้แปลว่าไม่ดี แต่ว่าเพื่อแบบให้คนรอบตัวเราสามารถดูแลเราได้ในแบบที่เราต้องการแล้วก็ไม่แบบไม่เดาใจกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือในฐานะที่อาจารย์ทำงานด้านนี้มานะคะอาจารย์มีวิธีสื่อสารกับตัวคนไข้หรือว่าญาติคนไข้ยังไงว่าเมื่อเขาต้องพบเจอกับโรคร้ายเนี่ยให้เขารู้สึกสบายใจมากยิ่งขึ้นหรือว่าไม่เป็นทุกข์มากเท่าเดิมค่ะถ้าเลือกได้นะครับจริงๆทุกคนเราก็คงอยากอยู่มีชีวิตแบบที่ดีให้นานที่สุดนั่นแหละคงไม่มีใครอยากว่าเจ็บป่วยแล้วในเวลามันเปลี่ยนแปลงหรือว่าสั้นกว่าที่เราคิดนะครับผมแต่ว่าจริงๆเราก็พยายามจะมุ่งเน้นไปที่ประเด็นว่าในเมื่อถ้าเรารู้ละว่าสถานการณ์ตัวโรคเป็นแบบนี้มีข้อจำกัดเรื่องตัวโรคเป็นแบบนี้เราก็อยากจะชวนเขามามองว่าถ้ารู้แบบนี้แล้วอะไรคือสิ่งที่เขาให้ความสำคัญมากที่สุดแล้วก็อะไรคือเป้าหมายในการแบบใช้ชีวิตของเขาอะไรเงี้ยในข้อจำกัดที่มีอยู่เนาะแต่เราก็อยากพยายามชวนเขามาโฟกัสว่าเราจะทำให้เขามีความสุขหรือว่ามีชีวิตที่แบบที่เขาต้องการได้มากที่สุดยังไงอะไรที่แบบจะช่วยเพิ่มความสุขอะไรที่จะช่วยลดความทุกข์ของเขาอะไรเงี้ยครับผมเราก็พยายามจะให้เวลาทำความเข้าใจแล้วก็เราก็ชวนเขามองถึงประเด็นอื่นๆหลังจากนั้นตามมาโดยที่ไม่ได้จมกับการรับรู้ข่าวร้ายแล้วก็เราก็ไม่ได้แบบมองถึงประเด็นอื่นเพิ่มเติมต่ออะไรเงี้ยครับแล้วเคยมีในกรณีที่ญาติคนไข้ไม่ต้องการให้คนไข้รับรู้ถึงโรคที่เขาต้องเจอหรือเปล่าคะมีครับก็จริงๆในสังคมไทยเราก็มีกรณีแบบนี้ค่อนข้างเยอะเนาะจริงๆเพราะว่าโดยส่วนมากจากประสบการณ์ที่เจอมาจริงๆครอบครัวก็จะมองว่าการที่เราแจ้งข้อมูลแบบนี้ไปเนี่ยคนไข้บางคนเขาอาจจะแบบรับไม่ได้เสียใจแล้วก็สุดลงจนอาจจะทำให้ระยะเวลาเนี่ยมันสั้นลงกว่าที่คิดเพราะว่าเขารู้ว่าเขาป่วยเป็นโรคไม่ดีอะไรเงี้ยแต่ว่าถามว่าแล้วเราจะผ่านประเด็นนั้นยังไงหรือว่าอะไรคือสิ่งที่เราจะทำในทางการแพทย์เนาะปกติเราก็มักจะสอบถามแหละว่าเขากังวลอะไรครอบครัวกังวลอะไรหรือคิดยังไงทำไมถึงไม่อยากบอกเรื่องข้อมูลเกี่ยวกับตัวโรคให้คนไข้รับรู้อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็พยายามใช้เวลากับการที่รับฟังความกังวลของครอบครัวนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นเราจะพยายามชี้ให้เขาเห็นแหละว่าจริงๆเรารู้นะเรารับรู้แหละว่าการที่เขาไม่อยากบอกเพราะเขาเป็นห่วงเพราะเขารักคนไข้ซึ่งจริงทางทีมหมอเองเราก็เป็นห่วงแล้วก็อยากให้คนไข้ได้รับสิ่งที่ดีๆเหมือนกันกับที่ครอบครัวเนี่ยเขาอยากให้คนไข้ได้รับเนาะ
และในมุมการแพทย์เองเราก็พบว่าการที่ไม่ได้บอกความจริงกับคนไข้เนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียเนี่ยแตกต่างกันเขาก็มีสิทธิ์ที่จะรับรู้หมายถึงครอบครัวนะครับก็มีสิทธิ์ที่จะรับรู้ว่ามันมีอะไรที่อาจจะเกิดขึ้นตามมาบ้างถ้าบอกหรือถ้าไม่บอกอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มาชั่งน้ำหนักกันว่าท้ายที่สุดเมื่อรับรู้ข้อมูลทั้งหมดแล้วเนี่ยเขาคิดว่าการบอกหรือไม่บอกมันเป็นผลดีกับคนไข้มากกว่ากันแต่ว่าหมอจะไม่สามารถโกหกได้นะครับเช่นแบบถ้าสมมติญาติมาขอบอกว่าหมอบอกได้ไหมว่าเขาไม่ได้ป่วยเป็นโรคมะเร็งอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยหมอก็จะบอกเลยว่าหมอไม่สามารถบอกได้แล้วก็อาจจะถามเขาว่าอยากให้บอกยังไงแต่หมอจะไม่สามารถโกหกได้นะอะไรเงี้ยซึ่งในท้ายที่สุดแล้วส่วนมากเราเองก็มักจะเชิญชวนหรือว่าชักชวนให้บอกเพราะจริงๆเรามองว่ามันมีข้อดีมากกว่าค่ะแล้วสุดท้ายแล้วอำนาจในการตัดสินใจต่างๆขึ้นอยู่กับญาติเป็นส่วนใหญ่หรือเปล่าคะจริงๆก็ถ้าในบริบทปัจจุบันก็คงบอกว่าเป็นอย่างนั้นก็ได้เพราะว่าณปัจจุบันตอนนี้เนาะคือเมื่อคนไข้เนี่ยดำเนินตัวโรคเนาะมันดำเนินไปถึงจุดที่เขาอาจจะไม่สามารถบอกความต้องการหรือว่าตัดสินใจเองได้แล้วอะไรเงี้ยครับจริงๆส่วนใหญ่หมอเองก็จะต้องไปถามความเห็นของคนรอบข้างรอบตัวมากกว่าว่าเขาคิดยังไงกับสถานการณ์แบบนี้อยากให้หมอดูแลยังไงซึ่งจริงๆมันจะเป็นการดีที่สุดเลยถ้าสมมติว่าตัวคนไข้เขาก่อนหน้านี้เขารู้ว่าเขาป่วยเป็นอะไรแล้วเขาก็ได้คุยกันกับครอบครัวหรือบอกความต้องการให้กับคนในครอบครัวเขารับทราบว่าจริงๆแล้วถ้าเขาเป็นแบบนี้แล้วเขาอยากให้คนรอบตัวหรือว่าหมอดูแลแบบไหนอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายเมื่อเวลานั้นมาถึงหรือเป็นเวลาที่เราแบบพูดกันเมื่อสักครู่เนาะคือเรามาจะดึงสิ่งที่คนไข้ครับเคยบอกเอาไว้ว่าเขาต้องการยังไงเอามาชวนครอบครัวมองว่าแบบเขาเคยบอกว่าต้องการแบบนี้เนาะครอบครัวคิดยังไงเห็นทางเดียวกันกับเขาไหมอยากทำตามที่เขาต้องการหรือเปล่าถ้าเราทุกคนเห็นตามเห็นตรงกันเป็นในทางเดียวกันอะไรเงี้ยคนไข้ก็จะได้รับการดูแลแบบที่เขาต้องการมากที่สุดเนาะซึ่งมันก็รีเฟล็กกลับมาว่าประเด็นที่เราคุยกันตอนแรกนะการเปิดใจคุยกันการที่เราแบบมองว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติมันมีผลดีนะที่เขาจะรับรู้เกี่ยวกับตัวโรคและตัดสินใจเกี่ยวกับการดูแลของเขาเองมันก็เลยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างมีความสำคัญแล้วก็เป็นประโยชน์ในการดูแลของหมอแล้วก็ของครอบครัวเองด้วยโอเคค่ะก็เมื่อกี้นะคะเราพูดถึงเรื่องของการมีชีวิตอยู่ไปแล้วทีนี้แอลอยากพูดถึงในมุมมองของความตายบ้างค่ะก็คือในทางการแพทย์แล้วเนี่ยการตายคืออะไรคะก็คือพูดถึงในมุมมองคนทั่วไปเนี่ยนะคะยกตัวอย่างเช่นแอลเนี่ยอาจจะคิดว่าการตายก็คือการที่คนคนหนึ่งเนี่ยสมองตายไม่หายใจหรือว่าหัวใจหยุดเต้นซึ่งแอลเข้าใจถูกต้องไหมคะอาจารย์ครับก็จริงๆในทางการแพทย์เนาะโดยปกติแล้วเราก็ยึดถือการตายในลักษณะแบบที่คนทั่วไปเข้าใจนี่แหละก็คือว่าเมื่อไหร่ที่คนไข้เรามีความเจ็บป่วยรุนแรงจนถึงขั้นที่ทำให้หัวใจหยุดเต้นหรือว่าไม่หายใจอะไรเงี้ยโดยส่วนมากเราก็จะถือว่าอันเนี้ยคือแปลว่าเสียชีวิตนะครับแต่ว่าจริงๆมันทางการแพทย์มันก็จะมีการพูดถึงการเสียชีวิตในอีกรูปแบบหนึ่งที่ในแต่ละประเทศบริบทก็อาจจะไม่เหมือนกันเนาะแต่ว่าในบ้านเราจริงๆเขาก็พอจะนิยามเอาไว้ก็คือการพูดถึงเรื่องสมองตายก็คือมันจะมีเหมือนเป็นภาวะนี้แหละที่เราอาจจะพอบอกได้ว่าถือว่าคนไข้เสียชีวิตแล้วทางการแพทย์นะครับก็คือเหมือนในกรณีที่สมองได้รับการบาดเจ็บหรือว่ากระทบกระเทือนอย่างหนักไม่ว่าจะจากสาเหตุแบบใดก็ตามแต่อะไรอย่างเงี้ยครับผมจนทำให้เหมือนแบบไม่สามารถที่จะสั่งการหรือควบคุมระบบการหายใจหรือว่าการเต้นของหัวใจได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วคนไข้อยู่ในภาวะที่แบบอยู่ได้ด้วยการพยุงจากเครื่องช่วยพยุงทั้งหลายแหล่ไม่ว่าจะเป็นเครื่องพยุงแบบเกี่ยวกับการหายใจหรือว่าการเต้นของหัวใจอะไรอย่างเงี้ยครับผมคือถ้ามันถึงขั้นกรณีแบบนั้นในทางการแพทย์ของบ้านเราก็อาจจะพอบอกได้ว่าจริงๆแล้วแม้ว่าคนไข้จะยังมีชีพจรหรือว่าหัวใจยังเต้นอยู่แต่จริงๆทางการแพทย์ก็ถือว่าเขาอาจจะเรียกได้ว่าไม่ได้มีคุณภาพชีวิตหรือว่าถือว่าเสียชีวิตแล้วทางการแพทย์ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นประเด็นเซนซิทีฟที่บางทีก็แต่ละคนก็อาจจะมองหรือว่าคนทั่วไปกับทางหมอก็อาจจะมองคนละมุมกันอะไรเงี้ยครับก็คือแล้วมุมมองของคนรอบตัวผู้ป่วยแตกต่างจากของคุณหมอมากไหมคะก็คืออย่างที่อาจารย์ได้พูดไปเมื่อกี้ว่ามันก็จะมีคนเนี่ยที่มองไม่เหมือนกันก็คือบางคนเนี่ยคิดว่าตากระพริบอยู่ก็คือยังมีชีวิตอยู่แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วอาจจะไม่ใช่ใช่ไหมคะก็บอกยากเนาะอย่างที่บอกว่าในการวินิจฉัยเรื่องสมองตายมันก็มีขั้นตอนแล้วจริงๆมันก็ไม่ได้ง่ายเนาะมันก็ซับซ้อนอยู่เหมือนกันแต่ว่าอย่างที่บอกว่าถ้าถึงขั้นว่ามีทีมคุณหมอเขาวินิจฉัยหรือว่าเขาประเมินแล้วว่าคนไข้ของเราเนี่ยมีภาวะสมองตายเนาะโดยส่วนมากจริงๆเราก็มักจะสื่อสารแบบให้กับครอบครัวรับรู้เนาะในเชิงว่าแบบชี้เขาเห็นว่านะตอนนี้
ถ้าสมมติว่าให้ชวนครอบครัวมองนะถ้าสมมติว่าครอบครัวเนี่ยจินตนาการว่าในฐานะคนที่เขาในฐานะที่เขาว่าเป็นคนที่อาจจะรู้ใจคนไข้มากที่สุดเนี่ยถ้าเขาจินตนาการได้ว่าคนไข้มายืนมองตัวเองอยู่ที่ปลายเตียงอยู่ในสถานการณ์ที่โอ้แทบจะขนาดจะหายใจเองก็ยังแบบหายใจแบบเองไม่ได้ต้องมีเครื่องช่วยพยุงขยับตัวไม่ได้ไม่สั่งการอะไรละนอนอยู่นิ่งๆอะไรเงี้ยจริงๆเขามองว่าชีวิตแบบเนี้ยถือว่าเขามีคุณภาพชีวิตที่ดีหรือเปล่าหรือว่ายังถือว่ามีคุณภาพชีวิตอยู่ไหมอะไรเงี้ยซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าทางครอบครัวเขาเห็นในทำนองเดียวกันกับทางการแพทย์ว่าการที่เขามีชีวิตแบบนี้อยู่ก็อาจจะไม่ได้เรียกว่าใช้ชีวิตหรือมีชีวิตที่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับในแง่ของการสื่อสารเราก็อาจจะทำให้ชี้ให้เห็นว่าเข้าใจตรงกันมากขึ้นแล้วก็จะนำไปสู่การดูแลหรือการจัดการหลังจากเนี้ยที่เป็นลำดับถัดไปต่อเนื่องไปอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วในสิ่งนี้มันยังมีข้อจำกัดอยู่ไหมคะยกตัวอย่างเช่นคนรอบตัวคนไข้เนี่ยอาจจะไม่ได้รู้ใจคนไข้มากที่สุดก็ได้หรือว่าคนที่คิดว่าตัวเองรู้ใจคนไข้มากที่สุดก็อาจจะไม่ได้รู้ใจคนไข้มากที่สุดก็เลยทำให้เกิดการตัดสินใจที่ผิดพลาดอะไรแบบนี้จริงๆจะใช้คำว่าผิดพลาดก็คงบอกยากเนาะเพราะจริงๆมันก็คงไม่มีใครแบบเข้าใจคนอื่น100%อยู่แล้วถ้าเกิดให้พูดแบบโดยคร่าวๆอย่างเงี้ยนะครับผมดังนั้นจริงๆก็ถือว่าก็ยังเป็นข้อจำกัดอยู่แล้วก็อย่างที่บอกไปตอนข้างต้นเนาะว่ามันก็เป็นหนึ่งในความท้าทายของการดูแลของทีมประคับประคองหรือจริงๆก็คือเป็นความท้าทายของการดูแลทางการแพทย์ของเรานี่แหละเพราะว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งเนาะถ้าเราไม่ได้เตรียมการกันมาก่อนไม่ได้พูดคุยกันมาก่อนแล้วมาตัดสินใจกันหน้างานในช่วงระยะเวลาที่มันแบบอาจจะสั้นช่วงเวลาที่เขาแบบฉุกเฉินไปแล้ววิกฤตไปแล้วอะไรเงี้ยหลายๆครั้งแบบครอบครัวเองก็ต้องแบกรับภาระในการที่จะต้องตัดสินใจแทนโดยที่ไม่รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองคิดเข้าใจถูกไหมหรือว่าคิดถูกหรือเปล่าแล้วก็มีคนจำนวนหนึ่งเนาะก็คือครอบครัวเนี่ยเมื่อเวลาผ่านไปเมื่อคนไข้เสียชีวิตผ่านไปแล้วเนี่ยเขาอาจจะยังติดค้างอยู่หรือว่าอาจจะกลับมาตั้งข้อสงสัยกับตัวเองว่าจริงๆแล้วที่เขาตัดสินใจไปณวันนั้นเขาเลือกถูกไหมจริงๆแล้วถ้าเกิดเขาตัดสินใจอีกแบบนึงมันจะดีกว่าหรือเปล่าเงี้ยก็จะทำให้เหมือนแบบตัวเขาเองไม่สบายใจแล้วก็ส่งผลเสียต่อสุขภาพจิตใจเขาเองตามมาดังนั้นจริงๆก็จะเห็นได้ว่าเรื่องราวเหล่านี้มันแบบเหมือนเป็นโดมิโนเอฟเฟกต์ตามกันมาเรื่อยๆเนาะแล้วก็เป็นเรื่องที่แบบหลีกเลี่ยงได้ยากดังนั้นงานประคับประคองเราเองเราก็คงจะแบบพยายามจะชวนให้ทุกคนเขาหมายว่าหันหน้ามาคุยกันพูดถึงเรื่องนี้อย่างเป็นธรรมชาติมากขึ้นโดยที่ไม่ได้ไปจัดหรือไปตัดสินว่ามันเป็นเรื่องที่น่ากลัวหรือว่าแบบอับอมงคลห้ามพูดนะอะไรเงี้ยเพราะว่าอยู่บนพื้นฐานที่ว่าเราอยากชี้ให้เห็นว่าการที่เราได้คุยกันก่อนล่วงหน้าเนี่ยมันส่งผลดียังไงในท้ายที่สุดแล้วก็มันจะช่วยทำให้ทุกๆคนสามารถที่จะเหมือน move on แล้วก็สามารถใช้ชีวิตของตัวเองต่อไปได้เพราะว่าไม่มีใครไม่มีใครอยากให้แบบใครสักคนติดค้างไว้อยู่ในแบบเรื่องราวใดเรื่องราวหนึ่งแบบตลอดไปนะครับแล้วถ้าในกรณีที่คนไข้เสียชีวิตไปแล้วคนไข้เนี่ยได้ลงทะเบียนบริจาคอวัยวะไว้ก็คือสามารถนำอวัยวะเนี่ยไปส่งต่อสามารถนำอวัยวะไปให้กับผู้อื่นได้เลยหรือเปล่าคะอาจารย์จริงๆมันก็จะมีประเด็นแบบให้คอนเซิร์นนิดหน่อยเนาะจริงๆก็ขึ้นอยู่กับเหตุด้วยแหละว่าเขาป่วยเป็นอะไรแล้วก็เสียชีวิตเพราะอะไรเนี่ยเพราะว่าในแง่ของการบริจาคอวัยวะคือมันจะต้องเป็นกรณีที่คนไข้เดิมแทบจะไม่มีความเจ็บป่วยเป็นโรคอะไรมาก่อนเลยก็จากที่ฟังอาจารย์พูดมานะคะการที่ผู้ป่วยกับญาติผู้ป่วยเนี่ยได้คุยกันเรื่องของเป้าหมายการรักษาแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นแค่ผลดีแค่ตอนที่ผู้ป่วยยังมีชีวิตอยู่แต่ก็ยังเป็นผลดีกับผู้ป่วยในเรื่องของการบริจาคอวัยวะอีกด้วยใช่ไหมคะครับก็จริงๆต้องออกตัวก่อนว่าจริงๆด้วยลักษณะงานนะครับผมด้านประคับประคองอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับประเด็นเรื่องของการบริจาคอวัยวะหรืออย่างเงี้ยโดยตรงว่าเราก็เจอว่าเนี่ยคนไข้ของเราหลายๆคนก็มีความต้องการหรือมีการแสดงความจำนงในการแบบว่าอยากให้ร่างกายของเขาเนี่ยเป็นประโยชน์ทางการแพทย์หรือเป็นประโยชน์กับคนอื่นเนาะซึ่งจริงๆการบริจาคอวัยวะก็อาจจะเป็นหนึ่งในอิชชูที่เราอาจจะเจอได้นะครับก็ต้องบอกก่อนว่าถ้าเอาโดย general โดยทั่วไปก่อนเนาะก็คือในกระบวนการของการแบบว่าบริจาคอวัยวะเนี่ยปกติเราเองคนแข็งแรงทั่วไปเราก็สามารถที่จะหมายถึงว่าลงทะเบียนหรือว่าแสดงความต้องการในการบริจาคอวัยวะได้เนาะแล้วเมื่อถึงช่วงเหตุการณ์สมมุติ
เรามีเหตุการณ์สมมติพี่ประสบอุบัติเหตุอย่างเงี้ยเรามีเหตุว่าร่างกายแบบสมมติสมองตายแล้วเราไม่สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้ ถ้าเกิดไม่ได้รับการแบบพยุงจากเครื่องต่างๆเนาะแล้วโอเคเราเคยแสดงความต้องการในการบริจาคอวัยวะไว้แล้วเนาะถึงจุดหนึ่งคุณหมอที่เขาเป็นเจ้าของไข้ในการดูแลเขาก็จะถามหรือว่าขออนุญาตจากญาติอีกทีนึงว่าจริงๆเห็นด้วยหรือเห็นตรงกันกับสิ่งที่คนไข้เราหรือว่าตัวเราเองต้องการไหมอะไรเงี้ยซึ่งถ้าสมมติว่าญาติไม่เซเยสหรือว่าไม่อนุญาตในการที่จะบริจาคอวัยวะอะไรเงี้ยครับผมโดยส่วนมากก็จะไม่สามารถนำร่างเนี่ยไปใช้เพื่อประโยชน์กับผู้อื่นได้ในกระบวนการอย่างถ้าเว็บของสภากาชาติถ้าเกิดสมมติว่าใครแบบมีโอกาสได้ลองไปสมมติต้องการที่จะบริจาคในกระบวนการการสมัครมันก็จะมีเขียนระบอกเอาไว้เลยว่าแนะนำว่าถ้าเกิดคุณสมัครนะอะไรเงี้ยแนะนำว่าให้คุยกับครอบครัวหรือคุยกับคนรอบข้างคุณด้วยว่าคุณแจ้งความจำนงในการบริจาคอวัยวะเอาไว้ เนื่องจากว่าเมื่อถึงเวลาเนี่ยมีส่วนสำคัญอย่างมากแล้วก็จริงๆปัจจุบันคนที่แสดงความจำนงเอาไว้จริงๆมีญาติโอเคจริงๆอาจจะแค่ประมาณสัก10%หรือ10%เองด้วยซ้ำก็คือยังเป็นจำนวนที่น้อยอยู่ใช่ใช่ซึ่งตรงเนี้ยมันก็เลยมีผลกลับมาว่าการคุยเรื่องเหล่านี้มันก็จะเป็นประโยชน์ในหลายๆด้านเนาะรวมถึงเรื่องนี้ด้วยเพราะว่าก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่แบบเราจะสามารถทำให้ได้ตามความต้องการของคนไข้มากที่สุดเลยนะครับแล้วคนที่ต้องรักษาแบบประคับประคองเนี่ยค่ะสามารถบริจาคอวัยวะได้เลยไหมคะหรือว่ามีข้อจำกัดอื่นๆอยู่ทีเนี้ยก็ต้องมาเคลียร์กันก่อนเนาะเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับความต้องการของคนไข้แล้วก็การแบบอนุญาตจากญาติอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับผมทีเนี้ยถ้าเกิดพูดถึงในประเด็นของการแบบบริจาคร่างกายหรือว่าการแบบนำร่างของเราเนี่ยไปใช้ประโยชน์ทางการแพทย์อะไรเงี้ยจริงๆมันมีหลายรูปแบบก็คือต้องบอกก่อนว่ามันมีตั้งแต่การบริจาคอวัยวะเนาะแล้วก็มีการบริจาคดวงตาแล้วก็อันที่3จริงๆหลักๆก็จะมีเรื่องการบริจาคร่างอุทิศร่างกายเพื่อการศึกษาหรือว่าเราก็จะชอบเห็นว่าเขาใช้คำว่าอาจารย์ใหญ่ไปปล่อยเพื่อนประเด็นในการศึกษาของนิสิตแพทย์อะไรอย่างเงี้ยครับผมทีเนี้ยในประเด็นคนไข้ประคับประคองเนาะต้องเคลียร์ก่อนว่าอย่างการบริจาคอวัยวะเนี่ยเราต้องการนำอวัยวะที่แบบสุขภาพแข็งแรงพูดง่ายๆนำไปปลูกถ่ายต่อเพื่อให้คนที่เขาป่วยเขาสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้ดังนั้นอันเนี้ยการบริจาคอวัยวะมักจะเจอในสถานการณ์ที่คนไข้มีสภาวะบางอย่างที่เกิดสมองตายขึ้นมาแต่ว่าอวัยวะเนี่ยเขายังแข็งแรงดีอยู่ไม่ได้เจ็บป่วยอะไรแล้วก็นำอวัยวะนี้ไปปลูกถ่ายต่อดังนั้นน่ะการที่เราคุยกันเรื่องบริจาคอวัยวะเนี่ยอาจจะไม่ได้พบเจอในคนไข้ประคับประคองที่พี่ดูแลอยู่มากนะเพราะส่วนมากเนี่ยร่างกายเขามีความเจ็บป่วยแล้วก็มีโรคอื่นๆมาทำให้อวัยวะเขาเนี่ยไม่สามารถนำไปบริจาคหรือเอาไปปลูกถ่ายให้กับคนที่เขาต้องการได้แต่ว่าคนไข้ประคับประคองเนี่ยยังสามารถที่จะแสดงความจำนงในการบริจาคดวงตาซึ่งส่วนมากเนี่ยเขาจะใช้แค่กระจกตานำไปใช้ประโยชน์พอเนาะซึ่งต่อให้เป็นโรคทางเกี่ยวกับประคับประคองต่างๆเนี่ยก็ส่วนมากเนี่ยก็อาจจะอยู่ในเกณฑ์ที่พอจะบริจาคแบบได้สำเร็จแล้วก็ในเรื่องของการนำร่างไปเพื่อประเด็นทางด้านการศึกษาต่อของนิสิตแพทย์เนี่ยก็ยังอยู่ในขอบเขตที่พอเป็นไปได้ดังนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ว่าจะยังไงเนาะมันก็มีข้อจำกัดหรือมีสิ่งที่เหมาะกับร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกันก็อยากจะแนะนำว่าถ้าสมมุติว่าเรามีความต้องการดีเราอยากจะนำร่างของเราเนี่ยเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์หรือประโยชน์ทางการศึกษาเนี่ยจริงๆก็จะแนะนำว่าถ้าใครที่คิดถึงประเด็นนี้ก็ให้สมัครหรือว่าแสดงความต้องการเจตจำนงเนี่ยเอาไว้ในทุกๆรูปแบบที่จะเป็นไปได้ก่อนเลยแล้วเมื่อณวันหนึ่งที่ไม่ว่าเราจะเจ็บป่วยเป็นอะไรหรือว่าเกิดเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยร่างกายเราสามารถนำไปใช้เพื่อประโยชน์ทางการแพทย์แบบไหนได้บ้างเพื่อเป็นแบบบุญกุศลหรือว่าเป็นการมอบให้กับผู้อื่นต่ออย่างเงี้ยก็เขาก็จะได้ดำเนินการตามนั้นขอถามเพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะอาจารย์ก็คือผู้ป่วยที่ต้องรักษาแบบประคับประคองเนี่ยไม่สามารถบริจาคอวัยวะได้เลยทุกกรณีใช่ไหมคะยกตัวอย่างเช่นผู้ป่วยมะเร็งเต้านมเนี่ยก็ไม่สามารถบริจาคไตหรือว่าอวัยวะอื่นที่ไม่ใช่เต้านมได้เลยใช่ไหมคะครับก็คือจริงๆในข้อบ่งชี้หรือว่าข้อจำกัดในการที่เราจะลงทะเบียนไปมันจะขึ้นไว้เลยว่ามันมีกรณีไหนบ้างที่เราไม่สามารถบริจาคได้มันก็จะมีเกณฑ์แบบตั้งแต่แบบอายุโรคประจำตัวที่เป็นแม้กระทั่งแบบโรคเรื้อรังบางโรคอย่างเงี้ยครับผมก็อาจจะไม่สามารถที่จะบริจาคได้ละคือแทบจะต้องเป็นคนที่แข็งแรงไม่มีโรคติดต่อไม่มีโรคประจำตัวเลยด้วยซ้ำจะสามารถบริจาคได้อะไรอย่างเงี้ยครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็คืออย่างที่บอกว่า
ส่วนใหญ่แล้วอ่ะเราก็มาจะยึดกันที่ความต้องการหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรครับเหมือนว่าเป็นสิ่งที่เราอยากทำอ่ะเป็นความตั้งใจของเรามากกว่าอย่างเงี้ยถ้าเรายังอยู่ในเกณฑ์ที่พอจะบริจาคร่างกายเพื่อประโยชน์ไหนได้จริงๆเราก็เชียร์ให้ดำเนินการหรือทำไปนะตอนนั้นแม้ว่าสุดท้ายแล้วร่างกายเราจะสามารถนำไปใช้ได้ตามความต้องการหรือความตั้งใจของเราหรือไม่ก็ตามแต่อย่างน้อยนะวันนี้เรามีจิตใจแบบที่เราอยากจะเผื่อแผ่หรือว่าเราจะให้จริงๆก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าเคารพแล้วก็น่าชื่นชมมากๆแล้วครับผมแล้วก็ถ้ามีโอกาสจริงๆเราก็อย่างคนไข้ที่เคยแสดงความจำนงไว้เราก็อยากทำให้มันได้ตามที่เขาต้องการมากที่สุดสุดท้ายนี้ค่ะอาจารย์คำถามสุดท้ายนะคะ ในฐานะแพทย์อาจารย์อยากแนะนำอะไรกับผู้ชมหรือว่าผู้ฟังทุกคนไหมคะ ครับก็จริงๆใจความสำคัญของวันนี้เนาะที่เราอยากจะถ่ายทอดก็จะเป็นสิ่งที่มีการพูดไปแล้วแหละในช่วงต้นนะครับหนึ่งก็คือว่าอยากให้คนที่กำลังรับฟังอยู่เนาะพยายามแบบว่าทำความเข้าใจหรือว่าเข้าใจรูปแบบของการดูแลแบบประคับประคองในลักษณะแบบใหม่ที่อาจจะไม่ได้เป็นเรื่องที่น่ากลัวหรือว่าเป็นเรื่องที่แบบแตะต้องไม่ได้อย่างที่หลายๆคนจะเข้าใจเนาะเพราะจริงๆแล้วการดูแลแบบประคับประคองไม่ว่าตัวโรคจะเป็นมากเป็นน้อยอยู่ในระยะไหนเขากำลังจะใกล้เสียชีวิตหรือไม่ก็ตามจริงเราโฟกัสการอยู่ดีมากกว่าที่จะพูดเรื่องว่าเขาจะตายยังไงตายดีหรือตายไม่ดีนะครับเพราะเราถือว่าช่วงเวลาที่เขายังอยู่ตรงนี้เป็นช่วงเวลาทองสำคัญทำยังไงให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีมีความสุขลดความทุกข์ของเขาแล้วก็ได้ใช้ชีวิตในแบบที่เขาต้องการตามเป้าหมายของเขามากที่สุดอันนี้เป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญมากกว่าดังนั้นมันคงไม่ได้มานั่งโฟกัสอย่างเดียวว่าถ้าเกิดมีทีมนี้มาดูแลเราแปลว่าเขากำลังใกล้จะเสียชีวิตแล้วหรือเป็นเรื่องแช่งหรืออัปมงคลเสมอไปเนาะนี่เป็นพอยแรกที่อยากให้ทุกคนเข้าใจนะครับพอยที่2ก็คือสืบเนื่องมาจากอันแรกเนาะด้วยความที่เราอยากให้คนไข้เรามีการเป็นอยู่ที่ดีที่สุดเท่าที่เขาจะเป็นไปได้ในรูปแบบต่างๆในเฉพาะของแต่ละคนนะครับผมก็จะมีประเด็นเรื่องแบบเราก็ต้องรู้นะว่าเขาต้องการยังไงหรือว่าอยากให้ดูแลแบบไหนอะไรเงี้ยครับก็อยากจะสนับสนุนให้แบบทุกคนอะไรเงี้ยเปิดใจแล้วก็คุยกันเรื่องของความเจ็บป่วยหรือว่าความต้องการในการดูแลการรักษาความตายอะไรเงี้ยเป็นเรื่องธรรมชาติมากขึ้นเพราะว่าวันหนึ่งเมื่อตัวเราเองเจ็บป่วยหรือร่างกายเราเปลี่ยนแปลงเนาะอยู่ในจุดที่เราอาจจะไม่ได้สามารถบอกความต้องการของตัวเราเองได้แล้วคนที่จะทำหน้าที่ตรงนี้ต่อก็คือคนที่ใกล้ชิดกับเรามากที่สุดก็คือคนรอบตัวหรือว่าครอบครัวเรานั่นเองดังนั้นการที่เราบอกว่าเราต้องการยังไงอยากให้คนรอบตัวเราดูแลแบบไหนเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ทั้งกับหมอแล้วก็กับครอบครัวด้วยเพราะว่าเขาจะได้ไม่ต้องลำบากใจมาตัดสินใจแทนเนาะในประเด็นที่แบบเขาอาจจะลำบากใจหรือว่าแบบคิดไม่ตกซึ่งอาจจะส่งผลต่อสภาพจิตใจภายหลังเหตุการณ์สูญเสียที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็ได้เช่นกันนะครับดังนั้นก็อยากจะสนับสนุนตรงนี้ว่าเราควรมาพูดคุยเรื่องนี้กันอย่างแบบเป็นธรรมชาติแล้วก็เป็นเรื่องที่แบบเราคุยกันได้โดยที่ไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องแย่ๆเสมอไปครับค่ะและในวันนี้นะคะเราก็ได้พูดคุยกันถึงเรื่องความเป็นและความตายของมนุษย์ในทางการแพทย์กันไปเยอะมากเลยนะคะทั้งเรื่อง palliative care ก็คือการดูแลรักษาแบบประคับประคองสำหรับผู้ป่วยที่พบเจอกับโรคร้ายหรือว่าโรคเรื้อรังนะคะซึ่งการรักษาแบบประคับประคองเนี่ยนะคะก็จะโฟกัสไปที่คุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของผู้ป่วยนะคะให้ดีแล้วก็เราไม่ได้โฟกัสไปที่ว่าผู้ป่วยเนี่ยจะเสียชีวิตยังไงแต่ว่าเราโฟกัสว่าณตอนนี้เนี่ยผู้ป่วยยังมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีอยู่หรือเปล่านะคะแล้วก็ในเรื่องการเสียชีวิตในมุมมองทางการแพทย์กับการเสียชีวิตในมุมมองของคนทั่วไปเนี่ยในความเป็นจริงแล้วนะคะก็มีความคล้ายคลึงกันอยู่ถึงแม้ว่าอาจจะแตกต่างไปบ้างหรือว่าอาจจะมีความลึกซึ้งบ้างในทางการแพทย์นะคะแต่ว่าก็ยังเป็นเรื่องที่คนทั่วไปเนี่ยเข้าใจเหมือนกับแพทย์โดยทั่วไปเลยนะคะแล้วก็ในเรื่องสุดท้ายค่ะก็คือการบริจาคอวัยวะนะคะเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบว่าการบริจาคอวัยวะเนี่ยแบ่งเป็น3ประเภทด้วยกันนะคะก็คือไม่ว่าจะเป็นการบริจาคอวัยวะบริจาคร่างกายเพื่อเป็นอาจารย์ใหญ่เพื่อการศึกษาหรือว่าการบริจาคดวงตาซึ่งเราคิดว่าการบริจาคอวัยวะเนี่ยนะคะเป็นเรื่องที่คนในสังคมหรือว่าคนทั่วไปเนี่ยสามารถบริจาคได้เลยและก็ยังเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นอีกด้วยนะคะการบริจาคอวัยวะในปัจจุบันนะคะก็สามารถทำได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยก็คือสามารถหาในอินเทอร์เน็ตได้เลยนะคะในเว็บของก็จะเป็นของอย่างศูนย์บริจาคของสภากาชาติไทยค่ะก็จะมีทั้งแบบของเรื่องของการบริจาคอวัยวะเนาะแสดงความจำนงการบริจาคอวัยวะแล้วก็บริจาคดวงตาเนาะแต่ว่าสถานที่ที่รับเรื่องหรือว่าองค์กรมันก็อาจจะมีแยกย่อยคนละแบบกัน
ค่ะ ส่วนเรื่องของการบริจาคร่างกายเพื่อการศึกษาทางการแพทย์อะไรเงี้ยครับจริงๆก็ไม่ได้มีแค่ของโรงพยาบาลจุฬาอย่างเดียวจริงๆก็ทุกๆโรงพยาบาลที่เป็นโรงเรียนแพทย์ที่เขาสามารถสอนนิสิตแพทย์อย่างนี้ได้นะครับผมตามไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดจริงๆเขาก็มีกระบวนการรับทำเรื่องแบบเพื่อแสดงความจำนงการบริจาคร่างกายเพื่อการศึกษาอยู่ก็ไม่ว่าใครที่จะอยู่ในบริเวณไหนก็สามารถที่จะสอบถามโรงพยาบาลที่เป็นโรงเรียนแพทย์ใกล้ๆที่ของท่านได้เลยครับ สุดท้ายนี้นะคะ ฝากทุกคนกดติดตาม YouTube Channel AMSA Thailand และ Spotify มนุษย์โรงพยาบาลเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ที่น่าสนใจกันนะคะสำหรับวันนี้แอลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ ขอบคุณอาจารย์ด้วยค่ะ